ตรงๆไม่ฮะแต่ถามว่าอยากไปจุดที่เราแสดงเก่งแบบอินตัวละครอยากครับผมแต่ไม่ได้ทำเป็นแบบอาชีพอย่างที่บอกถ้าเป็นเรื่องเดียว2 เรื่องอะไรเงี้ยโอเคแต่ถ้าให้ทำไปตลอดชีวิตหรือ 4-5 ปีก็ไม่น่าถึง 4-5 ปีจริงเหรอเพราะฉะนั้นตอนนี้แสดงว่าเราวางไว้30ฮะแต่ตอนนี้31แล้วเรามีคิดว่าแล้วเราอยากทำอะไรอ่ะตอนนี้อยากเป็นพ่อค้าขายของจริงเหรอจริงหมายความว่าอยากเปิดร้านทำแบรนด์เสื้อผ้าด้วยพอทำแบรนด์เสื้อผ้าได้นิ่งเราก็อยากเพิ่มธุรกิจแอดออนเข้าไปอีกไม่ใช่ไม่รับงานแสดงเลยครับยังรับอยู่นะทุกคนยังรับอยู่นะพี่ชอตยังรับอยู่นะโอเคแต่ว่านั่นคืออีกหนึ่งสิ่งใหญ่ๆที่เป็นสิ่งใหญ่ๆที่อยากประสบความสำเร็จฮะเข้าใจในเรื่องของบทบาทการแสดงต้องการการเรียนรู้ท้าทายแต่ความท้าทายก็มาพร้อมความกดดันเช่นเดียวกันทุกเรื่องแหละผมว่ามันเป็นธรรมชาติของทุกงานอยู่แล้วครับเคยมีร้องไห้ในกองถ่ายด้วยอันนั้นไม่รู้เหมือนกันว่าจะเกิดเราเป็นคนร้องไห้ยากมากคิวแรกเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกผมด้วยแล้วเรารู้สึกว่าเราเล่นมามันหลายเทคแล้วตีกับความรู้สึกตัวเองว่าทำไมมันได้แค่นี้เองวะก็มีพี่แต่งหน้ากับหนูนั่งอยู่รู้สึกว่าดีน้ำตามันก็ไหลออกมามันเกิดจากความที่เรากดดันตัวเองแล้วมันเหมือนทำไม่ได้อย่างเงี้ยหรอใช่เต็ม5ผมให้ติดลบทุกคนถามว่าเป็นไรถ้าไม่พูดออกมามันจะไม่คลายนะไม่รู้เหมือนกันในจุดลึกๆนะตอนนั้นมันเกิดเพราะว่าอะไรมันมาได้ไงตอนนั้นผมตอบไม่ได้ตอนนั้นแบงค์แล้วก็น้ำตาไหลมาเรื่อยๆเลยไหลแบบหน้านิ่งๆแล้วก็ไหลอยู่นั่นค่ะและพอเราอธิบายปลดล็อกออกไปหลังจากนั้นเล่นได้เลยไหมวันนั้นก็ 2-3 คิวครับ 2-3 คิวก็ต้องแบบทำความเข้าใจเรียนรู้กับตัวละครนี้มากขึ้นก็จริงๆแล้วมีหลายอย่างซึ่งที่ผ่านมาก็สร้างความกดดันให้กับตัวเองเช่นมีคอนเสิร์ตใหญ่มีเยอะผมเจอหลายเรื่องมาก ผมเป็นคนไม่ค่อยเล่าพาในความอ่อนแอเราเป็นคนไม่ค่อยได้แชร์ความอ่อนแอให้ใครช่วงซีมีโชว์ก็เป็นเรื่องที่ไกลตัวเรามากเราไม่ได้เก่งเรื่องร้องเพลงหรือการเต้นตอนนั้นเป็นช่วงวันเกิดแล้วเราอยากทำให้แฟนคลับตอนแรกก่อนหน้านี้มันจะมีคอนเสิร์ตมาก่อนเรารู้สึกโอ้โหถ้าหนูจัดใหญ่ขนาดนี้ วันเกิดเฮียก็ไม่น่าจะต่างอะไรเงี้ยแล้วก็คิดในใจว่าหนูผ่านมันมาได้เราก็ต้องผ่านมันมาได้แต่พอมาใกล้ถึงเวลาจริงช่วงนั้นไม่ได้มีแค่ซีมีโชว์ฮะซีมีโชว์แค่เป็นพาร์ทย่อยแต่เรามีเรื่องส่วนตัวเรื่องดราม่าส่วนตัวหรือชีวิตตอนนั้นผมรู้สึกจิตตกมากในตอนนั้นรู้สึกแบบตอนแรกจะไม่ทำด้วยซ้ำแต่จิตตกเพราะงานนี้เหรอไม่ใช่เพราะงานนี้ครับจิตตกเพราะมีเรื่องส่วนตัวดราม่าส่วนตัวด้วยหรือเรื่องในชีวิตต่างๆที่แบบลุมเรามากนะตอนนั้นกับความกดดันของซีมีโชว์ด้วยว่ากลัวทำออกมาไม่ดีช่วงเวลาแถวๆนี้หรือเปล่าที่เป็นช่วงที่เราพูดว่าเราเคยท้อจนคิดว่าอยากจะออกจากวงการถ้าให้พูดตามตรงช่วงนั้นด้วยช่วงอื่นก็มีช่วงอื่นก็มีครับผมจริงเหรอมันแบบคือกับความสำเร็จที่ซีได้รับนะแล้วก็ขอบความรักที่เราได้รับเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆแล้วก็ไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนที่เล่นซีรีส์วายนะซีรีส์วายไม่ได้เป็นสูตรสำเร็จของความดังเสมอไปโดยเฉพาะในยุคนี้ซึ่งมันล้นทะลักซีเป็นหนึ่งในคนที่ทำได้สำเร็จบางคนจะมองมาแล้วก็นึกในใจว่าดังขนาดนี้ยังคิดจะออกจากวงการอีกเหรอในมุมตอนนั้นอะไรอยู่ในหัวเราหรอในจุดที่เรารู้สึกเหนื่อยล้าหรืออะไรมันคือเราต้องทำงานเราต้องแบ่งพาร์ททำงานแล้วก็ชีวิตส่วนตัวด้วยครับสมมติถ้าเราบาลานซ์กับชีวิตตัวเองไม่ดีมันจะเกิดการปั่นป่วนแต่ละช่วงที่ผมบาลานซ์เวลาหรือชีวิตไม่ได้มันก็จะมีจุดคิดอยู่แล้วว่าเราควรทำยังไงดีกับชีวิตควรยังไงดีกลับบ้านไหมหรือว่าทำงานน้อยลงไหมเราก็ต้องจับจุดบาลานซ์ให้ดีซึ่งพอมองกลับกันในมุมของอย่างที่พี่อันบอกเลยว่ามันคือโอกาสมันน้อยมากที่จะเกิดเหตุการณ์นี้ของแต่ละคนหรือแต่ละคู่เรารู้สึกว่าเราก็ต้องรับมันแล้วเราทำเต็มที่ให้ดีที่สุดของเราเพราะว่าคนอื่นยังอยากมายืนอยู่จุดนี้ถือว่าเราก็โชคดีมากที่ได้มายืนในจุดนี้โชคดีมากครับผมรู้สึกว่าคนเคียงข้างในบ้านเราหรือในบ้านครอบครัวดูมันดีของเรามันเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวมากครับผมแล้วก็ตัวเราเองกับตัวครอบครัวของผมเองที่ทำให้ผมยังอยู่ตรงนี้หรือว่าตัวแฟนคลับเองที่ซัพพอร์ตในผลงานผมที่ยังชอบในความเป็นผมกับผลงานครับผมเรารู้สึกว่าสนุกแฮปปี้กับมันถ้าเรารู้สึกถ้าวันไหนถ้าเราไม่แฮปปี้หรือหมดสนุกเนี่ยมันก็คงไปแหละแต่ตอนนี้เรายังสนุกยังแฮปปี้ที่ทำงานแล้วยังอยู่กับหนูหรือการแสดงอยู่ร้องไห้ไหมมีบ้างครับแต่ไม่บ่อยครับยิ่งเป็นคนร้องไห้ยากด้วยเนาะใช่ส่วนใหญ่จะเข้าห้องน้ำกรี๊ด
ตายแล้วคนข้างๆคะ โกรธเฮ้ยเหนื่อยเว้ยอะไรเงี้ยก็มี พี่ว่าเวลาคนเราเหนื่อยก็ ผม เหนื่อย ว่าทุกคนเป็น ใช่ค่ะ คือเวลามันเหนื่อยมันไม่ฟังเหตุผลเลยนะว่า ชีวิตเธอดีจะตายคนอื่นอยากเป็นเธอจะตาย ใช่จริงๆ แต่มันเหนื่อย จริงๆมันเริ่มต้นที่เหนื่อย มันเหนื่อย ใช่ คือ ไหม เหนื่อยอ่ะ ใช่การที่เรารู้สึกเหนื่อยมนุษย์เรามันเอาลบมากกว่าบวกนะ ใช่ใช่ค่ะมัน ใช่แต่เราก็ต้องอยู่กับสติ เราต้องมีสติดี ค่ะค่ะ ๆว่าตอนนี้เราทำอะไรอยู่ เราอยู่กับใคร คนที่ข้างๆเรามีใคร แล้วเราทำไปเพื่ออะไร เมื่อก่อนนี้เราเป็นยังไง ย้อนวัยกลับไปวันที่เราไม่มี แล้วก็เรายากลำบากที่อยากได้มันมา ทุกสรรพสิ่งเนี่ยเรารู้สึกว่าได้มันยากก็จริง แต่การรักษามันยากกว่า ตั้งแต่ซีรีส์ประสบความสำเร็จเนี่ยจนถึงวันเนี้ยเคยมีวันว่างไหม มี ถ้าไม่มีก็น่าจะนอนตายเลย มัน มีครับมี มันว่างเพราะมันว่างหรือมันว่างเพราะเราขอให้เป็นวันว่าง ตลอดแล้วเวลา3 ปีอะครับช่วงหลังช่วงนี้ก็มีขอบ้าง อืม อืม ช่วงแรกๆก็ทำครับผมทำก็มีขอบ้างเหมือนกันครับผม อืม ไม่ใช่แบบว่าทำงาน30เป็นเดือนอย่างนี้ไม่ใช่ครับผมก็มีแก๊กว่างหลายคนอาจจะคิดว่าทำงานทุกวันหนักทุกวันมันก็จะมีงานที่หนักบ้างเบาบ้างครับผมมันก็ปรับเปลี่ยนกันไป แต่เราก็รู้สึกว่าแต่ละงานนี้เราก็ได้อะไรเยอะกับมันมากเราแบบ เป็นประสบการณ์ในการทำงานด้วย เราได้คอนเน็ชันด้วย หรือว่าได้เสริมศักยภาพในเราในบางอย่างด้วยเหมือนมันก็ได้เข้าสังคมที่หลายรูปแบบ การทำงานที่หลายรูปแบบ อืม ค่ะย้อนหลังกลับไปในเรื่องของความรัก เคยมีแบบประสบการณ์ความรักที่ผ่านมาเป็นไงบ้างถ้าพูดถึงว่ามองย้อนนู่นกลับไปเลย ตอน มันมีความรัก เด็ก ที่แบบสมหวังมีความสุขหรือแบบอกหักอะไรมี อกหักแบบจริง ๆ จังๆไม่มีนะผมว่า เคยอกหักร้องไห้เสียใจผิดหวังกับ ไม่มีแบบจริง ๆ จังๆ แล้วแบบ ถาา ไม่จริง ควา ๆ ผิดห จั วั งๆคือยังไง ก็รู้สึกว่าเขาไม่รักเราแล้วไม่ชอบเราแอะแค่เนี้ยเด็กอะเด็กอะผมว่าช่วงเด็กๆครับผม คือ ในช่วงเด็ก ชอบ เรา เขาเขา รู้สึ ไม่ กว่า ชอบ ป๊อปปี้ เนี่ย เลิฟ อ่า ค่ะ แล้วทำไงได้อะไรเงี้ยเราจะเป็นคนที่แบบไม่ตื้ออะคนเราไม่รู้สึกมันก็ไม่รู้สึกเปล่าวะอะไรเงี้ย อืมอืม ค่ะ ค่ะ มีแบบความรักที่จริงจังแบบเป็นแฟนคบกันแบบจ จ ริ ริ ง ง จัง จัง เลยไห แบ ม บ คะ เป็นแฟน ผมไม่เคยเรียกใครว่าแฟน มันจะเป็นความรู้สึกที่แบบเราคุยกันแล้วก็ มีความสัมพันธ์เพิ่มมากขึ้นเรื่อยเรารู้สึก ถ้าคนภายนอกหรือเขาก็อาจจะมองว่าเป็นแฟนแหละแต่เราไม่ได้เคยจำกัดคำนิยามว่าเป็นแฟนกันอะไร อื เงี้ย ม มีใครบางคนที่อาจจะเข้าใกล้เรามาก แล้ว อือฮึ เกิดความไม่พอใจของแฟนคลับบางกลุ่มไปสร้างเฟกนิวส์บางอย่าง เพื่อทำร้าย หรือไปต่อว่าคนนั้นที่เข้ามาใกล้เรา ถ้ายังไม่ได้เล่น Twitter หรือ X เนี่ยครับตั้งแต่สมัยมปลาย ค่ะ เดินกับผู้หญิงคนไหนหาว่าผมคุยหมดเป็นแฟนหมดเงี้ยไม่ว่าจะไปมหาลัยหรืออะไรเงี้ยผมจะโดนว่าคุณคุยกันหรือเปล่าเป็นแฟนกันหรือเปล่า ผมก็แอบงงอยู่ในทุกวันนี้ว่าทำไมเราเจออย่างนี้บ่อย แต่ถ้าเขาแค่สงสัยอ่ะมันไม่เป็นไรนะ ใช่ แต่ถ้าเขาไปโจมตีอ่ะอีกเรื่องหนึ่ง ใช่โจมตีเราก็รู้สึกว่าถ้ามันไม่จริงเรารู้สึกผิด อืม ต่อคนที่โดนด้วยอะไรเงี้ยครับผมพื้นฐานเราไม่อยากทำให้ใครเดือดร้อน แต่ถ้ามันเป็นเรื่องจริงแล้วมันต้องทำให้ผมทำให้คนเดือดร้อนจริง ผมก็พร้อมที่จะแก้ไขปัญหานั้น ใช่เพราะมันก็มีแฟนคลับหลายประเภทครับผมจริง ๆ ก็อยากให้รักแบบมีขอบเขตแล้วก็รักแบบไม่ทำให้ใครเดือดร้อน ค่ะแล้วก็จะเห็นในบรรดาแฟนคลับก็จะมีแบบข้าวของขวัญอะไรต่างๆนานามามอบให้เรามากมาย รู้สึกยังไงบ้างอะคือพี่อะหลังๆมีโอกาสเข้าไปเกี่ยวกับเรื่องของซีรีส์วายเนอะ ก็จะเห็นแบบเห็นเวลาน้องๆแฟนคลับเขาให้อะไรกันอะไรเงี้ยรู้สึกแบบโหทำไมแบบเขาแบบตั้งใจมากแล้วแบบ ใช่ถ้าตอนแรกเลย รู้สึกเกรงใจมากทำไมเขาต้องมาเสียเงิน หรือว่าเสียเวลาในการทำของแฮนด์เมดอะไรมาให้เราแต่เราก็เรียนรู้แล้วยอมรับมาว่า มันก็เป็นความสุขของเขา ก็ความสุขเขา เนอะ ว่า ใช่ เราเลยแบบตอบได้เต็มปากว่ายินดีรับครับ สมมติว่าถ้าเรารักใครมากอยากให้อะไรเขาอะไรเงี้ย อยากเขียนจดหมายแบบสั้นๆบ้าง ยาวๆบ้างเล่าเรื่องบ้างว่าประสบความสำเร็จอะไรบ้างเล่าเรื่องในชีวิตของตัวเองบ้างให้ฟังอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่น่ารักมากบอกกับทุกคนเสมอว่ารักเราแล้วอย่าลืมรักตัวเองให้ของขวัญเราแล้วอย่าลืมให้ของขวัญตัวเองด้วยนะ วันนี้ความสุขของซีพลึกคืออะไรบ้างคะ เล่นเกมครับ เติมเกมทีละกี่บาท แต่เราเล่นหลายเกมเราก็เลยเติมหลายเกมเอารวมยอดในช่วงเดือน2 เดือนแล้วกัน ค่ะ ก็ล้านหนึ่งอยู่ฮะถึง โอ้ โอ้ my god เราเติมไปเพื่อความสุขเรารู้ตัวแต่ในช่วง2 ค่ะ เดือนก็รู้สึกว่าเสียดาย ความสุขแบบไหนมันเปลืองตังค์ อันต่อไปไม่มีแล้ว ความสุขในชีวิตของซีพลึกที่แบบไม่ใช่เกมมีอะไรอีก เที่ยวครับท่องเที่ยวไปกับกลุ่มเพื่อนได้เจอเพื่อนเก่า แล้วก็ไปทำแอคทิวิตี้อะไรที่แบบอยากท ค่ะ ำหรือไปเที่ยวต่างจังหวัดกินดูซีรีส์ชิล ตั้งแต่วันที่แคสที่ไหนเราก็ผิดหวังมาโดยตลอด
จนกระทั่งมาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมากมายขนาดนี้ ภูมิใจอะไรมากที่สุดในความเป็นซีคะ ภูมิใจในตัวเองครับผมแฟนคลับผมว่าอย่าลืมภูมิใจในตัวเองด้วยนะพอมานั่งคิดจริงๆก็รู้สึกว่าเราผ่านอะไรมาหลายอย่างเหมือนกันไม่ว่ากับหนูเองหรือว่าในพาร์ทกับตัวเองหรือว่าพี่ออฟเองครับผมเรารู้สึกว่าเรามาไกลในระยะเวลาสั้นโชคดีมากที่เราแบบอดทนกับตัวเองด้วยโชคดีมากที่เจอพี่ออฟโชคดีมากที่เจอพาร์ทเนอร์เจอหนูด้วยแล้วก็แบบพุชอัพกันมาคุยกันโดยที่แบบว่าปัญหาน้อยมากเลยครับผม แล้ววันนี้วางเป้าหมายอะไรไว้ในชีวิตบ้างอย่างส่วนเรื่องของความรักอยากมีแฟนแบบไหนหรืออะไรอย่าง ต เงี้ อน ย นี้ยังไม่อยากมีเลย รู้สึกว่าตอนนี้อยากทำงานอยู่กับหนูตอนนี้ก็แฮปปี้มีความสุข แบบนี้ อยู่กับ ดี พี่ออฟก็แฮปปี้มีความสุขเวลาถ้ามันถึงเวลาเข้ามาจริงๆอ่ะมันก็คงเข้ามาเองแหละ หนึ่งคนซึ่งมีชื่อพูดถึงมาโดยตลอดเลยก็คือคุณออฟ ค่ะ นะครับซึ่งก็เป็นเจ้าของค่าย เป็นเจ้าของค่าย ครับผม ที่ปรึกษา เป็นคนให้โอกาส เป็นพ่อ ทุกอย่างเลยลองดูครับว่าคุณออฟอยากพูดอะไรถึงซีครับ ฮะพี่ออฟมาเหรอ สวัสดีครับก็ถ้าพูดถึงว่าทำไม หน้าก็เขินแล้วดูดิ นะตอนนั้น เราเองเราก็เห็นเฮ้ยคาแรคเตอร์นี้น่าสนใจนะเขาดูเป็นผู้ชายแบบว่าหน้าดุเข้มๆอะไรอย่างเงี้ยนะดูแบบยิงๆแต่จริงๆเขามีความโกะถามถึงความยากลำบากผ่านอะไรมาด้วยกันใช่ไหมครับมันค่อนข้างเยอะตอนที่เริ่มมีชื่อเสียงในระดับหนึ่งครับแต่ว่าก็อาจจะยังไม่มากพอที่จะมีคนซัพพอร์ตเนาะณตอนนั้นเนี่ยก็ยังจำได้ว่าต้องแบบไปเดินหาเสื้อผ้ากันเองกับซีนะครับเพราะว่าณตอนนั้นเรายืมใครไปเขาก็อาจจะยังไม่ได้แบบว่าให้ความแบบสะดวกใจในการที่เราแบบยืมหรือในวันที่มันมีปัญหารุมเราแล้วเราต้องสตรองแล้วก็ต้องเชื่อใจกันในการผ่านมันพ้นไปในแต่ละครั้งนะครับถามว่าภูมิใจแค่ไหนจริง ๆ ก็เป็นสิ่งที่ไม่ค่อยได้พูดอย่างนี้กับซีก็อยากจะบอกว่าพี่แม่งภูมิใจในตัวซีมากจริงๆเราอยู่กันมา7 ปีเราเห็นกันทุกอย่างเนาะในแง่มุมต่างๆแบบทั้งเรื่องพัฒนาการไม่ว่าความสามารถของซีซึ่งพี่จะบอกซีว่าพี่เอาซีมาเป็นแบบอย่างให้น้องๆหลายคนเหมือนกันว่าเนี่ยพี่ซีเองเป็นคนที่สู้มากๆกับหลายๆเรื่องที่บางทีพี่ซีเขาอาจจะไม่มั่นใจหรืออาจจะไม่ถนัดแต่วันเนี้ยเขาสู้จนเขาสามารถทำได้และนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อยากให้ซีภูมิใจตัวเองเหมือนกันว่าโหซีเก่งนะซีสู้จริงๆแล้ววันนั้นซีอยากเข้ามาดูดีเพื่ออยากมาเที่ยวฟรีกินฟรีหรืออยากมาทำอะไรแต่สุดท้ายแล้วว่าพี่ก็คือเป็นคนหนึ่งที่ซัพพอร์ตซีแล้วพี่ก็เข้าใจว่าซีคงเหนื่อยมากๆในหลายๆเรื่องเหมือนกันซึ่งอยากคิดว่าพี่ไม่เข้าใจพี่เข้าใจเหมือนกันกับทุกสิ่งที่ซีต้องผ่านคนเนาะพี่ก็ขอบคุณซีจะบอกว่าภูมิใจในตัวน้องคนนี้มากๆ ค่ะ นานๆทีเขาจะมาอัดพูดอย่างนี้นะ เอ้ยมีอะไรจะพูด เขาจะพูดว่าภูมิใจนะสู้ๆอะไร มีอะไรจะพูดถึงเขาไหมคะ อย่างที่พี่ออฟบอกอยู่มา7 ปีเห็นแบบทุกนิสัยทุกด้านก็ขอบคุณมากที่ยังอดทนดีกว่า ที่ยังอยู่กับเด็กคนนี้นะครับผมที่อาจจะมีดีบ้างดื้อบ้างผมว่ามันเป็นปกติเนาะมันก็ต้องแบบทำความเข้าใจกันให้มากที่สุดอย่างที่บอกว่าการที่เราจะอยู่ด้วยกันได้นานคือเราพร้อมที่จะตั้งใจแล้วก็สู้ตายผ่านด้วยกันมาปรับทัศนคติกันมาแล้วก็เรียนรู้ความเข้าใจซึ่งกันและกันครับผมพี่ออฟก็จะเป็นคนหนึ่งที่เขาซัพพอร์ตมากก็อยากจะบอกคืนเหมือนกันว่าพี่ออฟอย่าลืมภูมิใจในตัวเองด้วยนะครับผม มีอะไรอยากจะบอกหนูของเฮียบ้างไหมคะ ในสิ่งที่ไม่เคยบอกคือรู้ว่าหนูอดทนแล้วก็เหนื่อยอย่าคิดว่าเฮียไม่เห็นหนูก็เคยได้ยินแล้วแหละแต่ก็บอกก็ได้แต่ก็เขินๆ ก็จะบอกว่าอย่าคิดว่าเฮียไม่รักเฮียรักหนูมีอะไรปรึกษาได้ตลอดรู้แหละว่าเป็นคนเก็บหรือไม่ค่อยพูดไม่เก่งแต่วันไหนที่หนูเหนื่อยหรืออะไรที่ไม่ไหวจริงๆอ่ะมาปรึกษาเฮียได้เน้นอีกรอบว่าอย่าคิดว่าเฮียไม่รักเฮียรัก นี่ น้องๆคิดว่าไม่รัก ค่ะ และไม่พูดถึงไม่ได้ ครับ อยากให้พูดอะไรกับซันชายและคนที่กำลังจะมาเป็นซันชายด้วย ทั้งหลายเยอะแยะ เราจะมายินดีต้อนรับครับ ไม่ว่าจะไปแล้วกลับมาก็กลับมาได้นะครับ ค่ะ ก็ซันชายเป็นชื่อด้อมผมใช่ไหมฮะ ค่ะ งั้นขอพูดโดยรวมซันชายโซนานุแล้วกันเนาะก็ ค่ะ รู้สึก3ด้อมเนี้ยซัพพอร์ตเราอยู่ณปัจจุบันครับผมก็อยากจะบอกว่ารักเหมือนกันรักแล้วก็ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณมากเคารพในที่เราเป็นเราครับผมแล้วก็ขอบคุณที่ปั่นเทรนทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับไทยอินเตอร์ขอบคุณมากจริงๆที่ทำให้ผมได้มีโอกาสมานั่งตรงนี้ได้มีคนเห็นในทุกวันนี้ขอทุกคนเลยครับรักครับ แล้ววันนี้อยากพูดอะไรกับคนที่ชื่อซีพลึกบ้าง พูดกับตัวเองเลย พูดอะไรอ่ะพูดกับซีพึกเหรอครับผมไม่ชอบพูดกับตัวเองเขินวันนี้ก็เป็นวันดี ก็ขอพูดอะไรกับซีพึกหน่อยละกันนะครับผมขอบคุณซีพึกนะครับผมที่
สนุกกับการใช้ชีวิตแล้วก็อดทนที่ผ่านทุกอย่างมาแล้วก็เรียนรู้ทุกอย่างมาแล้วก็ปรับเปลี่ยนตัวเองมาจนถึงทุกวันนี้นะครับผมซีพึกอย่าลืมรักตัวเองเยอะๆนะครับผมอย่างที่คนอื่นรักซีพึกนะครับยังไงก็ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำนะครับผมยิ้มเยอะๆครับผมอยู่สมัยครับ เนี่ยน่ารักจัง วันนี้ขอบคุณมากๆเช่นกันนะครับที่ให้เกียรติกับรายการของเรารู้ว่าคิวยุ่งมาก แต่ว่าวันนี้ดีใจมากเลยครับที่ได้ตั้งใจมาอยู่ที่นี่แล้วก็ได้นั่ง ครับ คุยกันขอบคุณซีพฤกษ์มากค ดี รับ ใจมากเหมือนกันครับผม ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมแฮชแท็กของพวกเรานะจ๊ะ Club Friday Show X ซีพฤกษ์ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะฮะก็โพสต์กันแล้วก็อย่าลืมติดแฮชแท็กนี้กันเยอะๆด้วยนะจ๊ะและต้องขอบคุณผู้สนับสนุนของเราด้วยนะครับนั่นก็คือน้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอยดื่มนมถั่วเหลืองดื่มแลคตาซอยอร่อยคุ้มค่าเปาวินวอชอัปเกรดใหม่พร้อมวินทุกคราบหอมติดผ้านาน30 วันเจลอาบน้ำชูกุบุสึสกินโซลูชันไกลปัญหาผิวสิวแห้งไม่เฟิร์มนะครับวันนี้ขอบคุณพี่อ้อยพี่ชอตและสีพลึกนะครับเราทั้ง4คนลาคุณผู้ชมตรงนี้ครับสวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีครับ LGBTQ รู้สึกว่าเราเคารพกับความหลากหลายนี้มากครับอยากให้มันถูกกฎหมายสักทีไม่ว่าชายหญิงทุกเพศทุกวัยมันเป็นเรื่องของหัวใจมันบังคับไม่ได้ ถ้าจะเกิดมันก็เกิดตราบเมื่อเราไม่ทำให้ใครเดือดร้อน Go